เคน่าจะได้ยินอยู่นะฮัลโหลเทสเสียงหน่อยได้ยินเสียงไหมเอ่ยโอเคน่าจะได้ยินอยู่นะเสียงชัดเจนอันนี้จะเป็น chapter 2 เล่นต่อจากที่เราเล่นเมื่อวานบน Facebook นะก็เสียงดังมากหูจะแตกจะได้อยู่เพลย์จ้าก็หลังจากที่chapter แรกที่เราเล่นไปเมื่อวานประมาณว่าเจอศพถูกฆาตกรรมที่ร้านขายบุหรี่และทีนี้ตอนแรกก็มีผู้ต้องสงสัยเป็นสามีของผู้ตายแต่ทีนี้กลายว่าสามีผู้ตายเนี่ยเขามีหลักฐานพยานแน่นหนาว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนเกิดเหตุอะไรประมาณนี้นะคะก็มาตอนนี้เราก็ต้องมาสืบหากันใหม่อีกว่าใครจะเป็นผู้ต้องสงสัยรายต่อไปคุยได้ไหมเนี่ย No doubt about it. Hastings is going bored. You're not going to get the post? Yes, of course. เราต้องไปที่ post office นะคะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยเราได้รับจดหมายเหมือนจากฆาตกร ABC นี่แหละเขาส่งมาให้เราก่อน Daily Flicker, June the 22nd, 1935. Battle over control of bank system. What will the government do for money? Andover, murder of a tobacconist. ปลดล็อกเฉยหมดแล้วโอ๊ยแป๊บนึงลืมแชร์ใน Facebook นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลืมไปเลยแป๊บนะจ๊ะตอนแรกว่าจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วแหละแต่ทีนี้ไปติดดูไลฟ์สดของ BNK48 คือวันนี้สนุกมากกรี๊ดจนแบบเนี่ยเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ยถ้าเสียงแหบไปบ้านต้องขออภัยนะโอ้ยเจ็บคอทำไมแชร์ไม่ได้ล่ะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งนะคะเพื่อมันจะค้างใครเคยเล่นแล้วหรืออะไรยังไงนี่มาบอกเราบ้างก็ได้นะ
เคเรียบร้อยแล้วค่ะมาต่อกันเมื่อกี้ดูจดหมายตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมไม่แน่ใจว่ามันต้องให้ดูตรงไหนบ้าง some cool air. It is now the right time. เกมนี้จะเป็นประมาณว่าคลิกนะคะต้องคลิกเล่นไปเรื่อยๆพูดไม่ถูกเขาเรียก point คลิกหรือคลิก point สักอย่างเนี่ยมันเป็นหนังสือที่เรามีเหมือนกันนะ ABC เป็นหนังสือเหมือนเล่มเหมือนที่เราไปเจอที่สถานที่ฆาตกรรมนะไม่เหมือนเราว่าใช้เล่มเดียวกันเลยแหละเพราะว่าเหมือนจะมีของตรงนี้ด้วยเล่มเดียวกันเลยว่ะนี่หยิบกลับมาด้วยเหรอ Andover, Hampshire, population 31,200 inhabitants. แค่นี้ได้เหรอมันจะไม่มีอะไรแล้วมั้งในนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม read the letter นะคะก็คือน่าจะเป็นจดหมายที่อยู่ตรงหน้าบ้านแต่เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนี่คือสามีของผู้ตายนะชื่อฟรานซ์อาเชอร์เป็นคนติดสุราค่ะแล้วก็ชอบใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวมานั้นก็ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเป็นคนฆ่าภรรยาเขานะแต่สรุปก็เหมือนจะไม่ได้ฆ่าเพราะว่าพยานหลักฐานแน่นหนามากเพราะว่าเขาไม่มีเรื่องชกต่อยด้วยไงมันก็เลยมีพยานเป็นนั่นแหละคู่กรณีนั่นเองมันน่าจะให้ดูนี่นะจดหมายฉบับนี้เอาคลิกหน่อย Dear Mr. Poirot, well, what do you think? I believe that I won this round. The end of our affair went like clockwork, don't you feel? But the fun has only just started.I would like to draw your attention to Bexhill-on-Sea on the 25th of this month. We're having a crazy time. Best wishes, ABC. นี่เป็นจดหมายฉบับที่2นะคะจากฆาตกรเรานั่นเอง The next crime will be in Bexhill. We must warn Jap to Scotland Yard. Did the letter indicate anything that might help the police? To be honest, I think we can already guess something about the next victim, but I need to think about it a little more. อ่านจดหมายอีกรอบได้ไหมอันนี้ก็ยังเป็น chapter 1 อยู่เหรอเพิ่งเห็นเลยเนี่ยขอโทษนะคะคิดว่ามันเปลี่ยน chapter ให้แล้วก็เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบระหว่างจดหมายฉบับแรกกับจดหมายฉบับที่2ที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะคะไม่มีให้อ่านแล้วว่ะเวรกรรมเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะจดหมายฉบับเมื่อกี้เขาฆาตกรก็เขียนมาถึงเรานะคะแล้วก็พูดถึงประมาณว่าเหมือนประมาณมีย้อเย้ยว่าเนี่ยรอบนี้เขาชนะนะประมาณเนี้ยว่าก็ฆ่าประมาณว่าฆ่าสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีเนี้ยมันให้คอมแพร์ใช่ไหมDear Mr. Poirot, well, what do you think? I believe that I won this round. The end of our affair went like clockwork, don't you feel? But the fun has only just started.I would like to draw your attention to Bexhill-on-Sea on the 25th of this month. We're having a crazy time. Best wishes, ABC. ทั้งย้อเย้ยและเชิญชวนไปในฉบับเดียวกันนี่มันให้เปรียบเทียบยังไงวะอยู่บนนี้เหรอยังไงใช่ค่ะ thinking นะคะก็คือเหมือนเป็น Let us examine this more closely. พัซเซิลเล็กๆเกมนี้พัซเซิลเยอะนะแต่ว่ามันจะแบบความยากก็ไม่ได้ยากมากค่ะคือประปรายฉบับแรก ฉบับแรกเป็นเกี่ยวกับว่าเขาเขียนถึงเราประมาณว่าเนี่ยประมาณว่าได้ยินชื่อเสียงเราว่าเราแบบเป็นคนที่แบบแก้ปัญหาเก่งแล้วมานี้
ขียนถึงว่าเนี่ยมันจะมีเหตุเกิดวันที่11ของเดือนนี้ก็คือเนี่ยที่เราไปสถานที่เกิดเหตุมาแล้วค่ะก็คือเกิดขึ้นไปแล้ววันต่อไปก็คือจะเป็นวันที่25นี่มันให้คอมแพร์อะไรเนี่ย Certain characters in the two letters may have similar defects. เขาบอกตัวหนังสือคล้ายๆกันอยู่นะ Yes, this I is weird. ตัว I ตัวนี้จะแปลกๆหน่อยแล้วก็เขาให้กดตัวที่แปลกๆคือน่าจะเป็นตัว A. Yes, the A appears to be quite unusual. เราเข้าใจว่าเหมือนให้หาเหมือนเป็นศัพท์อะไรประมาณนั้นปะวะ Let us examine the characters in this word. ตรงนี้ก็ใช่ The W is not printed properly. ตัวนี้ก็ปริ้นมาไม่ค่อยดีนะ The W is not printed properly. เครื่องเขาเรียกนะเครื่องพิมพ์ดีดสมัยก่อนนะคะอันนี้น่าจะเป็นเหมือนการพิมพ์ย้ำๆมันก็เลยเข้มขนาดนี้ตัวนี้พิมพ์ตกบรรทัดไปหน่อยพวกเนี้ยจะเป็นเหมือนพิมพ์น่าจะ The W is not printed properly. พูดแค่คำเดิมแล้วอ่ะไม่มีคำไหนแปลกแล้วมั้ง Nothing to report for these characters. Let us examine another word. Another word. Well. Let us examine the characters in this word. Yes, this I is weird. Yes, this I is weird. มันแปลกหมดเลยอ่ะ Yes, the A appears to be quite unusual. มันให้กด Right. ตรงนี้ Let us compare this with the other letter. คือให้หาคำเดียวกันหรือเปล่าวะ That's right. The A characters in the two letters do indeed have the same defects. I have to find some other similar defects to confirm my theory. ให้ compare แบบนี้คือเราไม่เข้าใจนะตอนแรก Yes, this I is weird. ตัว I แปลก Right. Let us compare this with the other letter. มาดูช็อตที่2จิ้มสิมันแปลกเหมือนกัน Yes, the I characters in the two letters do indeed have the same defects. I have to find some other similar defects to confirm my theory. ที่แปลกอยู่มีอีกเหรอวะเนี่ยงานเข้าแล้วไงอะไรยังแปลกอยู่วะน่าจะเป็นตัวนี้ตัว W มันจางอ่ะรู้สึกจะจางทุกคำเลยนะ The W is not printed properly. V เนี่ยจางหมดเลย Of course, the W characters in the two letters do indeed have the same defects. My theory was right. These two letters were written with the same typewriter. เป็นการยืนยันแล้วว่ามันใช้พิมพ์ดีดเครื่องเดียวกัน Both letters were written on the same typewriter and show the same characteristics. You surprise me, Poirot. You usually ignore material proof. But there is nothing usual about this case, Hastings. Nothing must be overlooked. Let us now try and get our brain cells to work. เอาล่ะค่ะต้องเอาข้อมูลมารวมกันแล้วนะคะตอนนี้ What is special about the Andover murder ABC ก็คือมาจาก Andover เหรอมีอะไรบ้างนะตอนนี้มีจดหมายแล้วก็มี ABC เอาไม่ได้ว่ะ ไม่มีแรงจูงใจในการฆาตกรรมThe first victim มีนามว่า Asher ก็คือผู้หญิงคนที่ถูกฆาตกรรมคนแรกค่ะไม่น่าใช่ไม่ใช่หรอกหรือว่าอย่างนี้วะตัว A ค่ะเพราะในจดหมายก็มีตัว A ที่เหมือนกันฉะนั้นเราว่าจดหมายฉบับที่3เลยน่าจะเป็นตัว B เดานะเนี่ยน่าจะเรียงเป็น A B C ไปเรื่อยๆเนี่ยคิดเหมือนเราเลย So, Poirot, have you found something? Oui, I believe so. But I am afraid it is not enough to stop the murderer. Let us go and see Chief Inspector Chap. I will explain there. แล้วทีเนี้ยจะรู้ยังไงว่าใครเข้าข่ายวะโอ้ยมันบอก
ออกจากที่นี่อ่ะไปไหนต่อเอ่ยเกมนี้มันจะออโต้เซฟนะรู้สึกใช่มันเซฟเองไม่ได้ว่ะโคตรโหดร้ายออกไปข้างนอกค่ะโอเคมีรถรออยู่ต้องคุยอะไรไหมไม่ต้องเนาะ It may be time to go to Scotland Yard. อาจจะได้เวลาที่จะไปสกอตแลนด์ยาร์ดแล้วนะไปเลยค่ะเพราะเราได้เบาะแส To Scotland Yard, please. ไปที่สกอตแลนด์ยาร์ดนะครับโอเคค่ะกระตุกหรือหน่วงหรือเสียงมันขาดได้หายยังไงบอกได้นะถึงลอนดอนแล้วถึงสกอตแลนด์ยาร์ดแล้วจ้ายังไงเฮ้ยต้องเข้าข้างในแล้วนี่มันออกบ้าไปแล้วกดผิดเข้าไปเลยแล้วก็มาหาสาว Like all hunters, Hastings has always been fascinated by weapons. เหมือนเป็นมือปืนเลยJap has invested a great deal in his career. โอ้โหมีเป็นพอร์ตด้วยอะไรได้ใบประกาศนียบัตรด้วยเก่งอะไรขนาดนี้วะเนี่ย Jap is an investigator greatly respected by his peers. โอ้โหได้ถ้วยรางวัลแบบเหมือนรางวัลยิงปืนมาแล้วนะเก่งกันไหมล่ะวันนี้ไปไหนคะมานี่ได้อะไรเพิ่มบ้างinform just about โอเคแจ้งข่าวนะคะว่าเราคิดว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะฆ่าคนต่อไปในนามดีนี่ Jap's interview room. Many cases have been solved in this little office. แล้วไงไม่กดคุยไม่ได้ปะค้างเลยปะเนี่ยโอ้โหยังเยอะที่ปักหมุดไว้ Alice Asher was murdered in Andover. The ABC killer's first murder. เป็นฆาตกรรายแรกของ ABC นั่นเอง London. I really like this city. ลอนดอน One thing is certain, you never get bored here. แค่นี้เหรอฮะเอาเซฟแล้วค่ะแล้วไงเอาให้คุยเลือกไปได้ไหม Jap appears to be snowed under. มันจะมีแบบเขาเรียกสังเกตลักษณะท่าทางของ characteristic ของบุคคลที่เราคุยด้วยได้ด้วยนะมันสำรวจมานั้นอันนี้ก็เป็นแก้วชาที่เย็นแล้วนะคะก็คือแสดงว่าน่าจะมัวแต่ทำงานแล้วไม่ได้ดื่มกาแฟเลยอะไรเงี้ยนั่นเนี่ยกองเอกสารเต็มหมดเลยค่ะดูไหนวะมันจะซูมเข้าไปเองนะอันนี้เราไม่ได้เป็นคนซูมนะคือถ้าเจอจุดมันเองมันจะซูมเองหนวดไหมได้ปะโทรศัพท์เหรอ Jap appears to already be overloaded with work. My news is not going to improve matters. น่าจะยุ่งมากจนแบบไม่อยากรับสาย Bonjour, Chief Inspector. I am afraid we have some bad news. I have just received another letter signed ABC. The next crime will be on the 25th in Bexley-on-Sea. แจ้งข่าวนะ Are you completely sure it's from the same person? I have compared the two letters. There is no doubt about it. I suppose you think he's going to carry out his threats. I fear so. Good God, Poirot. Bexhill is very busy at this time of year, and we have no idea who the next victim will be. I suspect that the name of the second victim will start with B.
What on earth makes you think such a thing? I thought about it when I saw the name Asher clearly written over the shop door of the unfortunate woman who was murdered in Andover last month. When I received a letter mentioning Bexhill, I deduced that the victim, like the town, might have been chosen by alphabetical order. So it's an alphabet fiend. I'm going to have a list drawn up of all the people whose name starts with B. I hope there aren't too many of them. Bien, we should leave you to work, Chief Inspector. You have a few days to prepare yourself. Thank you for coming, my friends. ต้องหาจากคนกี่พันกี่หมื่นคนเลยเนี่ย Poirot? Chief Inspector Japp, your call does not bode well. Indeed, we have just found the body of a young woman on the beach in Bexhill. An ABC was placed on the body. We'll be there as soon as possible. จากลอนดอนไปเบ็กซ์ฮิลแล้วนะคะฮิลตัวนี้แปลว่าเทือกเขาน่าจะเป็นเมืองที่อยู่ในเทือกเขาหรือเปล่า Bexhill is a delightful town. It would be nice to come back and visit. เป็นเมืองที่สวยนะ I do not entirely agree. Walking on the beach damages my shoes, and it hurts my knee. So the years have not spared you, my friend. It's the same for all of us. That is exactly what I said to myself when I saw you back from your travels. Poirot. Do not be offended, Hastings. I can see Japp waiting for us. And from his face, I would say that things are not looking good. ไม่ได้แปลแบบตรงขนาดนั้นนะคะก็คือจะพยายามแปลให้พอรู้เรื่องบ้างคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าศัพท์บางคำก็แบบมึนๆงงๆเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยคอแห้งเจ็บคอจากการบีบมากเลยค่ะโอเคยังไงต่อ Bexhill seems to be a pleasant little town. เป็นเมืองเล็กๆมีอะไรเนี่ยมีบังกะโลที่ดูทันสมัยนะคะมีอะไรวะโอ้มีทั้ง3ครูมี3เลยเหรอโอ้กอดยังไงตรงนู้นเป็นบ้าน Bexhill is a pretty little seaside resort with elegant architecture, although personally I prefer more modern buildings. ซีไซด์ประมาณนั้นนะคะติดทะเลด้วยอ่ะที่พักอ่ะแล้วไงวะอันนี้มันไปคุยกันอยู่ข้างล่างใช่ไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยโอ้โหมันให้คิดแล้วเหรอให้ทอล์กนะคะให้ทอล์กกับคนข้างล่างเดี๋ยวต้องดูข้างบนก่อนนะ How was the victim killed ก็คือฆ่าประมาณว่าผู้ตายได้ยังไงถูกฆ่าได้ยังไงคือa crew is missing อะไรวะออกก่อนก็ได้เด้อน่าจะต้องเข้าไปดูนี้ก่อน Bexhill is a pretty little seaside resort with elegant architecture, although personally I prefer more modern buildings. หรือไม่ได้ให้ดูคือมันปิดประตูมันปิดถนนใช่ไหมได้ผิดอาจจะต้องเดินลงมาตรงนี้นะจ๊ะเดินเร็วๆหน่อยคุณนักสืบวิ่งเลยก็ได้เร็วๆนี่เนิบหน้าดีเฮ้ยศพที่2ว่างงเลยดิทีนี้คุยกันก็ได้ How do you do, gentlemen? Chief Inspector? I fear your admirer has struck again, Poirot. We haven't yet identified the victim, but it's a young woman, 20 to 25 years old. Death occurred last night between 11:30 and 1 o'clock, and we found an ABC guide on the body. Was she pretty? Come on, Poirot, that's rather out of place. It has no bearing on the murder. Are you certain? For women, it is often the most important thing. It often decides their destiny. The body hasn't been moved. You can see for yourself. Has the press been informed? Not yet, but I'm planning to. I haven't yet informed them about the presence of the ABC guide in Andover. Nobody has reported a young woman missing? Not for the moment. No witnesses, I imagine. Indeed. ไม่มี
We've asked everybody who may have met a young woman fitting her description last night to come and see us, but I have little hope of gaining anything from it. It's early days, Chief Inspector, and the news may not have spread around the town yet. I hope you're right, Hastings. ก็ประมาณว่าเจอศพผู้ตายน่าจะกลางคืนเหมือนเดิมนะคิดว่าน่าจะเวลาเดิมด้วยนะเดี๋ยวต้องไปสำรวจดูก่อนนี่ไงเนี่ยมีอยู่บนนี้แหละอันนี้ถูกรัดคอว่ะศพแรกถูกตีจากด้านหลังนะไม่ได้ถูกรัดคอแบบนี้นะ A braided silk belt. It may have belonged to the victim. These marks have been left by a rope or braided cloth. This key is too small to be one for a house. Without a doubt, it is for a padlock. น่าจะเป็นล็อกไปสักอย่างในเกมสื่อนะนี่ไงแม่งเปิดหน้าดีแล้วเนี่ย The guide is open as the page for the Bexhill train times. The young woman wasn't wearing shoes or a coat and was not carrying a bag. That's strange. Either the murderer stole her belongings or she put them somewhere safe. Maybe so that she could bath. แต่ว่าก็ไม่มีแบบถุงที่จะแบบบ่งบอกเลยว่าถูกห่อศพมาด้วยประมาณเนี้ยน่าแปลกดูใน She was a great beauty. Strange that chap didn't notice it. ผู้ตายคนนี้ก็ค่อนข้างสวยนะเหลืออะไรอย่างวะเนี่ยครูมันมี7อ่ะ This key is too small. Apart from the marks on her neck, there are no signs of the struggle. She didn't manage to hit her assailant. Let us now try and get our brain cells to work. มือไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยอ่ะถูกวางยาแล้วรัดคอไหมยังไงดีไม่ได้ต่อสู้กับพื้นน่ะผู้ตายค่อนข้างสวยผู้ตายมีรอยบนคอแล้วก็อย่างนี้ไหมThe poor child must have been strangled with his braided belt. Unfortunately, in view of the fabric, it is unlikely that we will find any prints. Let us now try and get our brain cells to work. เขาบอกมาว่าน่าจะหาลายนิ้วมือยากเลยนะคะอะไรน่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่าง Andover Murder นะคะแล้วก็กับเนี่ย Invective ก็น่าจะเป็นหนังสือไหมหนังสือมันเหมือนกันอะมันมีหนังสือเหมือนกันแล้วแล้วมันน่าจะเหมือนกันไหมletter ไหมไม่ใช่อีกว่ะสื่อไม่รู้นะคะว่าเจอหนังสือ ABC เนี่ยที่ Andover นั่นน่าจะเป็นฆาตกรน่าจะเป็นคนเอามาวางเองแหละไม่น่าจะเป็น The medical officer should confirm that the victim was strangled with her own belt. That's what I thought. She shows the usual signs of strangulation. With a little luck, we'll find prints this time. You are too optimistic, Hastings. Our killer is far too meticulous for that. เพื่อนเราก็บอกว่าถ้าโชคดีอาจจะเจอรอยนิ้วมือนะคะเพราะว่ามีเชือกใช่ไหมแต่เผื่อปุ๊บแบบอะไรนะเหมือนหนังกำพร้าหลุดติดเชือกมาอะไรมานะก็โชคดี Identify the victim ยังต้อง Identify เหรอแล้วโอ้โหมันได้จดหมายมันได้กุญแจมาแล้วแล้วจะ Identify ที่ไหนมันเข้าตัวแล้วที่อยู่น่าจะใช้ไม่ได้เลยเด้อต้องระบุตัวผู้ตายให้ได้นะ
ตรยากคุยได้ไหมไม่ได้ว่ะไม่คุยแล้วอ่ะแล้วว่าผู้ตายต้องอยู่ที่บังกะโลนี่แหละเดี๋ยวลองสิมันต้องสักหลังนึงอ่ะ The key does not fit the lock. ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่นี้ The key does not fit. แต่เมื่อกี้เขาก็พูดอยู่นะว่ามันไม่น่าจะเป็นกุญแจที่พักนะเพราะว่ามันเล็ก The key does not fit the lock. แต่มันก็มีแม่กุญแจไหมแต่ละบังกะโลแต่ละหลังเนี่ยน่าจะใช้กับกุญเอาได้ว่ะห้องหมายเลข9นะคะ Oh my god ยังจะมีรหัสอีกเหรอวะปวดหัวเลยทีนี้ A dual locking padlock. I need to find the code and then insert a key. ใช่ควรจะหาโค้ดค่ะ Firstly, I have to enter the padlock's code. โอ้จะเอารหัสมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะออกแป๊บใช่เดี๋ยว start again แป๊บหนึ่งน่าจะต้องดูหนังสือแล้วดูไม่ได้ด้วยอ่ะร้องไห้ไปเอาเลขมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูศพไหนนะคะ The guide is open as the page for the Bexhill train times. เอาออกให้อีกแล้วมันรู้สึกว่าศพแรกที่ร้านนั้นมันง่ายกว่าเดี๋ยวคิดเองเฮ้ยมันต้องมีบ่ออยู่บ้างไปแล้ว This hut มันล็อกอ่ะใช้ได้ปะไม่ได้โว้ยอันนี้ถือแล้วแหละแต่ทีเนี้ยรหัสอะไรวะเนี่ยโอ้ my god 9รหัสน่าอยู่ตรงนี้ปะนี่ไง holy shit 7 7 1 7 1 6อ๋อมั่วดูนะน่าจะใช่แหละ a dual locking pad. yeah I know 7 1เนี่ยมันจะมีพัซเซอร์ที่ชอบแอบกระจุกกระจิกหัวลองดู Firstly, I have to enter the padlock's code. เฮ้ยไม่ใช่ว่ะตามแล้วมันเป็นเลข7ไม่ใช่เหรอวะ71อะไรอ่ะ7คันจมูกอะไรวะแล้วมันไม่ใช่1เหรอ7โอ้god คือ7น่าจะใช่แล้วแหละอันเนี้ยสูงมั้งวะ Firstly, I have to enter the pad. ไหนแม่งไปทีละตัวเลย Firstly, I have to enter the pad. Firstly, I have to enter the pad. Firstly, I have to enter the padlock's code. Firstly, I have to enter the padlock's code. ปวดหัวกับพัซเซิลอีกแล้วค่ะ Firstly, I have to enter the padlock's code. 716ไม่ใช่เหรอ Firstly, I have to enter the pad. ตีเลขไม่เก่งซะด้วย7 Firstly, I have to enter. ไม่ใช่อ่ะถ้ามันพูดอย่างนี้แสดงไม่ใช่มันจะต้องมีเสียงแกรกแล้วหลุดออกมาเลย Firstly, I have to enter the padlock's. หรือจะ617สลับกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
Firstly, I have to enter the... ปวดหัวเลยเอาใหม่แล้วว่ามันเป็นเลข7แหละเนี่ยเลข7จริงๆใช่ปะวะ7ดิ715715ว่ะ715ต้องมางวดดี715ใช่ดิโอ้โหโคตรดีใจโอ้ไม่ค่อยถูกโลกกับพัสเตอร์เท่าไหร่อะนะเปิดไปจะร้องไห้แล้วอ๋อมึงเป็นเลข6มึงเป็น715ได้ไงวะบ้าไปแล้วเราก็คิดว่าเลข7เข้ามาแล้วนะจ๊ะสำรวจก่อนเลยลูกใคร Betty's first day at work. Mom is very proud of you. Elizabeth Barnard, 7 August 1931. So, the young lady did have a name starting with B, and she worked as a ginger cat, an establishment that must be slightly further along the beach. The purse is full. Yet again, we can dismiss theft as the motives for the murder. Here is the watch she must have removed to prevent it from getting wet. A top brand lipstick. She liked to take care of her appearance. As well as a photo of the victim with some company. It could be useful to me. It definitely was here that the victim left her belongings. Jap has gone to the police. The victim has been identified and her family had reported her disappearance. She was called? Elizabeth Barnard, mainly Betty. She worked as a ginger cat at the cafe slightly further along the beach. But Poirot, how on earth? Never mind. Do you have her address? Yes, she lived with her parents on the street leading to the beach, number 22. Shall we go? You are far too impatient, Hastings. Let the poor people take in the news first. Let us go and visit the cafe where Betty worked. เราจะไปที่คาเฟ่ที่เบ็ตตี้ทำงานกันนะคะโอ้ไวมากจะไปที่รีสอร์ทนะคะดูก่อนเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ที่ The Ginger Cat นะเป็นชื่อรีสอร์ทแล้วก็ต้องไปกันไปอันนี้ได้รูปอะไรมาวะเนี่ยที่เห็นรูปนี้เจอในที่พักนะคะเป็นรูปผู้ตายกับคนหนุ่มคนนึงอ่ะใส่ชุดดีทั้งคู่เลยแฟนหรือเปล่าอาจจะแฟนเธอได้นะทำไมเป็นสาวเสิร์ฟแล้วมีแฟนรวยไม่ได้หรอวิ่งเร็ววิ่งเร็วแล้วว่าร้านอยู่ไม่ไกลอ่ะเนี่ยร้านอยู่ใกล้อ่ะเข้าไปเลยไหมเซฟละเซฟเนี่ยว่ามาถูกทางไปเลย I'll be with you in a minute, gentlemen. รอแป๊บนึงนะคะคือไม่ได้จะมาสั่งนะคะจะมาสืบฆาตกรรมครับผมสังเกตหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง Something tells me that she's the owner of the ginger cat. บางอย่างบอกผมว่าคนเนี้ยเป็นเจ้าของนะเป็นคริสเตียนด้วยเหรอหรือยังไงมีไม้กางเขนห้อยที่คอนะอยู่หลังเคาน์เตอร์แล้วก็ใส่แว่นบ้างก็ได้อีก This woman must be the owner of the ginger cat. It looks like something is bothering her. How can I help you? A hot chocolate and a tea for my friend, please. I'll bring it straight away. ได้ช็อกโกแลตร้อนเหรอ
สำรวจได้เลยใช่ไหม What a pity. I don't have any change to make it work. ไม่ใช้ก็ได้น่าจะต้องแอบดูตรงนี้ I need to know the time range during which Betty was working on her own. เราต้องการรู้นะว่าเบตตี้ทำงานกี่โมงยังไงนะ These are the different waiting staff's bills. Which ones were written by เขาเรียกนะ Betty? เป็นใบเสร็จต่างๆกันนะโอ้โหพัซเซอร์ปะเนี่ยหัวเลยI should consult the register first. I should consult the I should consult ดูรีกีสก่อนเหรออ้าวเอามาเร็วไปเหรอขอโทษค่ะออกก่อนดิดูนี่ โอเคเบตตี้อะไรวะ planning เที่ยงแต่ว่าเข้า11โมงนะคะเลิกทุ่มครึ่งทำงาน11โมงเลิกทุ่มครึ่งทำงาน11โมงเลิกทุ่มครึ่งเลิกทุ่มครึ่งน่าจะอันนี้ I should consult the register. อ้าวก็ดูไปแล้วไม่ใช่เหรอวะเอาใหม่ดิหรือมันต้องให้จิ้นด้วยอ่ะ Where is Betty? นี่ไง Betty worked from 11 a.m. to 7:30 p.m. เข้างาน Would ได้ she have 11 been โมง alone แล้ว at เลิ any ก time during her service? ระหว่างนั้นได้ดูแลบริการใครบ้างนะไปดูสิเมื่อกี้กดเร็วไปใช่ไหมล่ะตัวนี้แน่นอน Most probably a single man, a whiskey lover, maybe the murderer. เป็นฆาตกร This หรือเปล่า bill เขามา may แล้ว have ดื่ม been วิสกี้ written by เราก็เลย Betty. เดาว่าน่าจะเป็น There is probably another one. น่าจะมีอีกโอ้มีอีกด้วยเหรอผู้ชายมาคนเดียวน่าจะเป็นอันนี้นะ6 โมงครึ่ง Most probably a family. น่าจะมาเป็นครอบครัวนี้ Betty served a family and a man on his own, a whiskey drinker, maybe the murderer. This information will help me to progress. ฆาตกรนะคะอันนี้คาดเดาเอานะดูจากหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย Gentlemen, what are you doing? คุณทำอะไรกันอยู่น่ะ We are searching for clues, mademoiselle. เห็นกูรื้อของ My name is Hercule Poirot. I am a detective, and this is Captain Hastings. Does Betty Barnard work here? That is correct. She should have been here a while ago. Punctuality is the first rule of politeness. I fear that Miss Barnard will not be coming today. She has just been found, dead, on the beach a few hundred meters from the cafe. เธอถูกพบศพอยู่ที่ชายหาด Poor young thing. น่าสงสารจัง What happened? เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ She appears to have been murdered. เธอโดนฆาต This กรร is มเหมือนกัน most distressing. How this will affect my business, I shudder to think. แล้วจะเป็นยังไงกับธุรกิจฉันล่ะอ้าวน่าห่วงธุรกิจเหรอหรือยังไงWhat can you tell us about Miss Barnard? Nothing, absolutely ไม่มี nothing. เลยนะไม่มีอะไรเลย Miss Barnard was my employee. Her private life was none of my business. You did know at least that she had a young man. คุณน่า Indeed. จะรู้นะไม่รู้หรอกน่าสงสัยแล้วค่ะน่าสงสัยแล้วให้ดู This photo was found. Is this him? Yes, that's him all right. But I haven't seen him for some time. แต่เห็นแค่เป็นบางครั้งนะคือก็คงไม่ได้มาบ่อยนะคะDo you think there may have been some problems between them? I'm not on those sort of terms with my staff. Now, please excuse me, I have work to do. ขอโทษนะคะฉันมีเรื่องต้องทำมีงานต้องทำ The customer who ordered a whiskey might provide us more information. He may have been the last one to see Betty alive. มีรายละเอียดที่เราต้องการ It is an interesting idea, Hastings. Maybe he is a regular guest. What do you think, mademoiselle? I don't think so. Our regular guests tend to order tea and cakes. At this time of the year, there are a lot of tourists about you never see again.
That's what I thought. Time to visit Betty's home. เดี๋ยวเราไปบ้านเบตตี้แล้วค่ะคือคุยกับอีป้านี้ไม่ได้เลยได้นิดหน่อยนะไม่ถึงกับได้เยอะอะคือแบบนางงงเงมากที่นี่น่าจะไม่มีอะไรไปที่บ้านเบตตี้นะคะที่บ้านเลขที่22ที่ไฮสตรีทพยานนะคะมิสเมเรียนเป็นเจ้าของที่รีสอร์ทเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกจ้างมากนะหรอกคือเรื่องส่วนตัวประมาณว่านายจ้างไม่ยุ่งเลยนี่ไงเนี่ยแล้วพอหายไปหรือยังไงก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยคือจ้างก็คือทำงานอย่างเดียวใช่ไหมไม่คุยไม่อะไรกันเลย With all these tourists, these shops must be thriving. With all this งงจังแต่แปลกนะคนไทยเรานี่แบบเรื่องของลูกจ้างนี่เจ้านายรู้ทุกอย่างเลยจ้า ผิดกันเนาะคือเขาอาจจะแบบคือฝรั่งเขาอาจจะแบบเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวของคุณเนาะแค่อย่างผลงานก็พออะไรประมาณนี้แต่แบบคนไทยนี่ไม่ได้นะจะลาจะอะไรอย่างนี้ต้องถามตลอดไปไหนหรอลาเรื่องส่วนตัวเขาถามได้ไหมเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวนะคะมันจะเรื่องส่วนตัวหรออะไรของขึ้นเข้าไปดูในบ้านนะคะแว็กต้องเคาะหรอหนูไม่เปิดได้เลย How do you do, mademoiselle? My name is Hercule Poirot. สวัสดีครับ I know you. You're that detective we hear all about. I do not know if that is a compliment, but I will take it as one for now. You are Betty's sister, I believe? Yes. คุณเป็นพี่สาว My name is Megan. Can we come in? Please do. เชิญเลยค่ะโอเคค่ะเข้าค่ะMy parents are at the police station. I doubt they'll be up to speaking to you later. Do not worry, we will not bother them. Did you know your sister's plans for yesterday evening? No. I arrived by train this morning. ฉันเพิ่งมาถึง My parents called me in a panic when they discovered that Betty had disappeared. She went out last night, but she didn't tell them where she was going. What was your last conversation about? Her new dress. She wanted a pair of black stockings to go with it. Mother brought her a pair. The very day it happened. She was crying. And to think that Betty never even wore them. Poor Mummy. ขับใจอะไรกัน Question Megan Barnard ก็คือพี่สาวเบ็ตตี้นะเบ็ตตี้ชื่อนะลืมดูหน่อยสิชื่อชื่อเบ็ตตี้เหรอเฮ้ยเมื่อกี้มันเรียกอีกชื่อหนึ่งอะที่ไม่ชื่อเบ็ตตี้อะเบ็ตตี้มันเป็นชื่อเล่นอะเถอะเฮ้ยไม่ใช่คนนี้สิผู้ต้องสงสัยนะคะตอนนี้ก็มาสงสัยพี่สาวอีกแล้วคือส่วนมากการฆาตกรรมเนี่ยเขาจะสงสัยคนในครอบครัวไว้ก่อนนะคะก็คือสเปคคร่าวๆไม่ใช่สเปคดีเทลของพี่สาวคืออายุ28นะคะแล้วก็เป็นพี่สาวที่เกิดก่อนเบ็ตตี้อ่ะพูดไม่ถูกประมาณนี้แหละดูอะไรได้มั่งMegan invited me to examine her sister's bedroom. I should take advantage of the opportunity. เมแกนเชิญให้เราเข้าไปดูห้องของเบ็ตตี้ได้นะคะก็คือ It would not be polite. The Barnard appear to make music a priority in their budget. มิสบาร์นาร์ดน่าจะเก่งเรื่องดนตรีเฟอร์นิเจอร์มีรอยขีดข่วนนะคะมีเปียโนมีไวโอลินแน่เลยอ่ะTheir home is modest, but the Barnards are definitely music lovers. น่าจะเป็นบ้านของคนที่แบบค่อนข้างมีความชื่นชอบเกี่ยวกับมิวสิก
would not be polite to visit the house without being invited to do so. เอ้าเมื่อกี้บอกว่าให้ดูได้หรือว่าให้แค่เข้ามาอย่างเดียวนั่งคุยก็ได้วะโอ้ oh god What is she feeling at the moment? ตอนนี้เธอรู้สึกยังไงกันนะดูปากสิได้ไหมดูตาแต่ก็คือใต้ตาคล้ำนะตู้เฟรมก็ดูรูปอยู่เอ้ย Mr. Poirot, I don't like being stared at. If you have something to say, would you please say it to me? คุณนักสืบถ้าคุณมีอะไรที่จะถามก็ถามเลยนะคะฉันไม่ชอบถูกจ้องมองแบบนั้น Betty's older sister is not just sad, she is angry. ทำไมเธอดูไม่เสียใจเลยนะเธอดูโกรธซะมากกว่าจ้องอย่างนี้คือมันก็รู้เหรอตอนแรกคิดว่าไม่รู้เหมือนแบบอาจจะแบบเราแค่มองพินิจพิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้เอ้าแม่งรู้กันนี่หว่าหาย Your sister had a fiancé, I believe? Yes, he's called Donald Fraser. A very nice man. เป็นคนดีนะ Do you know where we might find him? He works at the estate agents, Court and Brunskill. Estate agents ทีเนี้ยOh, excuse me, I have to answer that. ฉันจำเป็นต้องรับโทรศัพท์ But of course. Betty's room is opposite the stairs on the first floor. Feel free to take a look if you think it might be useful. บอกห้องเบ็ตตี้อยู่ชั้นบนนะคะชั้นแรก This young woman is far too clever not to have anything else for us. Do you think she's hiding something? คิดว่าเธอซ่อน That is what I'm trying to find out. ถ้ามีฉันก็ต้อง Surely you don't think she did it? I did not say anything of the sort. But young women always ruin your judgment, Hastings. Who knows, maybe Megan was jealous of her attractive young sister. I see. She may have had her sights on the inheritance. Or maybe she was in love with Donald Fraser. We have to study all scenarios, even the most unlikely. But I doubt that Mr. and Mrs. Barnard are rich enough to justify murder. While I try and get Miss Barnard to talk, I would like you to try and find Donald Fraser. He should be easy to find the estate agents where he works. Bring him to the Ginger Cat. I would like to talk with him before the chief inspector finds him. อยากคุยก่อนที่ชีฟจะเจอนะคะก็คือก่อนที่ผู้กำกับจะเจอออกมานะคะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูห้องเบ็ตตี้นะคะมีอะไรเพิ่มไหมผู้ต้องใส่เพิ่มมาค่ะชื่อโดนัลด์ เฟรเซอร์เป็นผู้มั่นของเบ็ตตี้นะคะทำงานที่ Estate Agents เหมือนนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นผู้มั่นไม่มีอะไรแล้วต้องขึ้นมาบนห้องเอาไว้ขึ้นเราขึ้นเลยค่ะปล่อยโอกาสไม่ให้ลอยนวลไปเลยไปเร็วLooking at all the clothes she took out, Betty must have had a problem deciding what to wear. Maybe she had a date. ดูจากชุดที่เอามาวางแล้วเหมือนจะมีปัญหาการเลือกชุดนะตัดสินใจไม่ได้เพื่อที่จะไปเดทนะสิไม่ต้องส่งแล้วโอ้โหเขาชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ไม่ได้ส่องให้ดูว่าเผื่อมีอะไร A box of new stockings. It looks like Betty has a very busy life. ดูเหมือนเบตตี้จะมีชีวิตที่วุ่นวายน่าดูเลยอะ Ticket of the Film Movie นะชื่อเรื่องว่า Impossible Love เมนูของ Stylish Restaurant Betty liked luxury and going out, and being as pretty as she was, she probably did not have any problem getting herself invited. It looks like Betty was also a music lover, the same as her family.
อบกันทั้งบ้านละมั้งแล้วก็ตรงนี้เจอว่าเป็นขาตั้งเขาเรียกขาตั้งแผ่นโน้ตอะค่ะไมโครโฟนอันนี้อะไรWithout a doubt, Betty used to sing. ตัวจับจังหวะตัวให้จังหวะมานะนะคะพวกนักดนตรีก็ชอบใช้กันมีอะไรในห้องอีกไหมถ้าลือห้องจะน่าเกลียดนะวะเกรงใจอ่ะ Medicine to prevent voice loss. Did Betty have problems with her voice? มียาเกี่ยวกับการรักษาเสียงนะคะเบตตี้อาจจะมีปัญหากับเส้นเสียงของเธอหรือเปล่า This small key should be useful to me. เจอกุญแจแล้วอ่ะเอาแล้วไงพัซเซิลแล้วจ้า A record sleeve with an handwritten title. Betty must have recorded the demo. I'd be interested to hear it. A record sleeve. ไม่รู้ก็ได้มันต้องเป็นของอีกล่องแน่นอน Something on this clock bothers me. บางอย่างของในการนี้มันกวนใจฉันนะว่าแล้วแหละหมุนได้ปะ This metal disc is stuck. มันติดอยู่ฉะนั้นมันต้องมีวิธีเว้ยนี่ไงมันมีอะไรยืดออกมา Strange. A sheet of paper is blocked in the clock. อะไรวะเนี่ยไม่ใช่จิ้มผิดอัน This decoration appears to be firmly fastened. ไม่ใช่ไม่ได้ดูนี้ได้ไหมไม่ได้เนี่ยมันต้องเลื่อนอันเนี้ยทีเนี้ยแม่งต้องหาที่ปลดล็อก This wooden panel is blocked. I can't open it. ใช่ค่ะมันเปิดไม่ได้เพราะว่ามันล็อกอยู่ What a strange mechanism. I don't think it serves to turn the hands. โอ้โหโอ้เอ้ยตกใจยังไงวะเข้าแล้วกูเดี๋ยวนะมันเป็นยังไงนี่ยังไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะคะแล้ว The cogs are blocked by these wooden panels. แล้วทำไงให้มันขยับอ่ะคืออันนี้ก็จะเหมือน The cogs are blocked by ด้านนี้เหรอ The cogs are blocked by มันไม่หมุนติ๊กแล้วโหคือพัซเซิลนี่ยากแน่ๆอ่ะ There, that's better. อ้าวใช่เหรอวะทำไมใช่อ่ะเฮ้ยไม่ใช่นี้สิจริงโอ้โหโอ้โหเลยค่ะท่านผู้ชมได้ไหม This metal disc is stuck. นี่จะล็อกอยู่อีกเหรอยังไงดีวะก็มันเป็นอันเนี้ยคือมันหมุนแล้วไงอันเนี้ยมันไม่ให้หมุนแล้วแหละฉะนั้นอันเนี้ยถูก12ตรงแล้ว The cogs are blocked by these wooden panels. เนี่ยแหละมันถูกล็อกไว้นี่แหละฉะนั้นใช้ได้ปะไม่เกี่ยวว่ะงานเข้าWhat? The cogs are The cogs are มันกดอะไรได้มั่งอะเอาไม่ตรงกลางได้หมดเลยไหมได้ไหมคือเราไม่เข้าใจรูปแบบมันอะไม่เข้าใจแพทเทิร์นมันอะ The cogs are blocked. งงอะอันนี้งงจริงแม่งยากกว่าที่แล้วอีกแล้วกุญแจมันให้ไปใช้กันไหนวะของข้างในหรือเปล่า This metal disc is stuck. มันยังติดอยู่ฉะนั้นต้องแก้บนขออนุญาตคุณผู้ช่วยนะคะ
งงโว้ยช่วยหนูด้วยแป๊บหนึ่งนะคะยากเกินไปวางงงอ่ะยอมรับว่าไม่เข้าใจแพทเทิร์นอีนาฬิกานี้จริงๆโอเคอีพัซเซอร์ที่แม่งอย่างงงอ่ะขออนุญาตไปช่วยแป๊บไม่ไหวจริงๆความอดทนอาจจะต่ำเกินไปด้วยอะค่ะเลยไม่เหมาะที่จะเล่นแบบนี้เท่าไหร่มั้งเงียบแป๊บหนึ่งนะ กำลังใช้สมาธิใช้ความคิดอยู่แล้วจะรู้ได้ไงว่าไหนมันหมุนได้วะนี่สิที่น่าคิดหาตัวช่วยก่อนรู้สึกตัวช่วยก็จะงงเหมือนกันงงกว่าจะผ่านเอาเรื่องเนี่ยอันนี้มีบากนะเฮ้ยขามันหมุนได้ว่ะขาหมุนได้เดี๋ยวนะโอ้โหโอ้ my god เดี๋ยวนะคืออันบนอะเดี๋ยวนะอันบนต้องเป็นเอาใหม่ต้องมาซ้ายใช่ไหมอันขวาบนอันกลางถูกอันนี้น่าจะต้องเป็นซ้ายแล้วมันรู้ได้ไงว่านี้ The คือ cogs are blocked. งงไหมเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นเหมือนกันว่ามันมีรอยบากอยู่ทั้งตรงเสาและตรงขามันนะอันนี้สงสัยอยู่แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวเนี่ยมันจะมีขาหนึ่งที่มีรอยบากเฮ้ยหมดมาตกใจแล้วไงอ่ะคือออกแล้วไม่ได้เหรอ This metal disc. เดี๋ยวขอตัวช่วยแป๊บงงแล้วก็มันเปิดได้แล้วอ่ะมันหลุดกระเด้งตกใจหมดเลยมันหลุดกระเด้งไปแล้วมันมีหัวข้างบนอยู่นี่หว่าใช่ไหมเมื่อกี้มันเห็นเสาบนมันจะมีรอยบากด้วยถ้าจำไม่ผิดสักเสาหนึ่งค่ะกดผิดเสาไหนวะจำไม่ได้ไม่ใช่เสานี้มันมีเสาหนึ่งโนไม่ได้จะออกมันมีเสาหนึ่งที่มีรอยบากอะเสาไหนเนี่ยเสานี้ This leg is not what. This leg is not what. This leg is not what attached. หมุนไม่ได้ This wooden panel is blocked. หมุนไม่ได้ This wooden panel is. หมุนไม่ได้เพราะว่าข้างบน
แล้วมันเอาออกได้ไหมเสานี้ปะ This leg is not well attached. Good. It should be possible to open the wooden panel. Look, a key. เจอกุญแจข้างในว่ะ This could be useful. น่าจะใช้ประโยชน์ได้แล้วโอ้อะไรอ่ะ What? This code probably has something to do with the mechanism above the clock. น่าจะใช้กับด้านบน Oh my god อะไรวะเนี่ย6 กับ 3 This code probably 5 กับ 3โหน่าจะใช้กับด้านบนโอ้ไปไม่เป็นเลยทีนี้งงหนักเลยจ้ะเฮ้ย The central cog is blocked. ตกใจมันเป็นของอันนี้ว่ะเดี๋ยวนะล็อกอยู่เดี๋ยวขยับทีละอัน The central cog is มันล็อกอยู่อ่ะ The central cog is blocked. มันล็อกเพราะว่านี้ปะวะ This metal disc is เล่นยากแล้ว1 2 3 4 5 กลางปะแล้วนี้3แล้วมันนับยังไงวะเนี่ยชิบหายละ1คันหู1 2 3นี่ไหมนี่ปะ The central cog is blocked. โอ้ตัวช่วยจ้ะตัวช่วยแป๊บแม่งอย่างยากอ่ะบอกเลยพัซเซิลนี้ค่อนข้างยากไม่ค่อนข้างอะยากเลยแหละเอาใหม่ต้องเปิดอันบนอ่ะอันบนมันเปิดยังไงวะสักอันหนึ่งอ่ะมันต้องถูกอ่ะ The cogs are blocked by อันนี้มั้งรู้มั่วเอานะใช่ว่ะอันนี้ยังเปิดดูตัวช่วยยังไม่ถึงนะคะเรามั่วเองมั่วถูกด้วยอ่ะ The central cog is แม่งก็ยังล็อกอยู่ไงไม่ใช่อันนี้อาจจะต้องหมุนอันนี้ไหม This metal disc โอ้โหต้องกอตัวช่วยแล้วจ้าเอ๊ะเดี๋ยวนะมีตัวล็อกมีปะมีไหมว่า something clicked on the front of the clock. กรี๊ดมากก็อันนี้หมุนเข้าไปปะ yes โอ้ยโคตรเหนื่อย This could be useful. นี่น่าจะใช้การได้นะ Betty, I enjoyed a wonderful evening in your company
and I hope that we will see each other again very soon. D. เฮ้ยทำไม My ลงท้ายด้วย dearest D อ่ะ Betty, I know that your art is already spoken for, but you are the most beautiful dancer I have ever had the pleasure of meeting, and I am impatient to see you again. Adrian. อ้าวอีกอันหนึ่ง A อีกอันหนึ่ง D ว่ะมีคนรัก2 คนปะเนี่ย งงไหมคืออีกฉบับหนึ่งอ่ะมันเป็นลงท้ายด้วยตัวย่อตัว D อะค่ะในฉบับหนึ่งชื่อเอเดรียนนายมีคนรัก2 คนปะวะฟังเบ็ตตี้เรคคอร์ดเอาอยู่ไหนอ่ะอันนี้เหรอ A record sleeve with an Henry. เอาไม่ใช่อะไรวะ Betty, I enjoyed a wonderful evening in your company, and I hope that we will see each other again very soon. D. เนี่ยดีเขียนว่า My ว่ารู้สึ dearest ก Betty, enjoy มาก I know that your art is already spoken for, but you are the most beautiful dancer I have ever had the pleasure of meeting, and I am impatient to see you again. Adrian. เอเดียนก็มาว่าตั้งหน้าตั้งประมาณว่าตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเจอกับเบ็ตตี้อีกครั้งนะอ้าวงานเข้าแล้วไงแล้วมันให้ไปดูเรคคอร์ดที่ไหนวะเนี่ยปวดหัวเลยทีนี้นานเดี๋ยววะ Without a doubt, Betty used to sing. ไม่น่าไม่เห็นต้องเดาเลยเพราะว่าเบ็ตตี้ใช้ร้องเพลงแน่นอนแต่ทีนี้รูปปะรูปดูได้ไหม Betty, I enjoyed a wonderful evening in your company, and I hope that we will see each other. My dearest Betty. Betty liked luxury and going out, and being as pretty as she was, she probably did not have any problem getting herself invited. A record sleeve with an handwritten title. Betty must have recorded the demo. I'd be interested to hear it. I've finished with this. ในนี้ก็ไม่ใช่ดูตรงนี้มันจบแล้วเนี่ยเอาแยะตันอีกแล้วจ้ะเดี๋ยวนะตั้งในพื้นห้องไม่ได้เบ็ตตี้เอาไว้ไหนใบหน่อยสิ Without a doubt, Betty used to sing. เดินมาทางนี้นะเดินมาอีกเอาแล้ว Without a doubt, Betty used to sing. อะไรน่าจะล็อกอยู่วะมันต้องมีอะไรสักอย่างล็อกอยู่อะเอ๊ะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปะอ้าวไอ้บ้าไม่ใช่อีกเอางงแล้วกูมันได้ใช้กับอะไรวะคุณนักสืบเรคคอร์ดอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอหรือยังไงโอ้ my god เดี๋ยวนะคะขอพักแป๊บมึนหัวมากตอนนี้ได้นะพักสมองแป๊บอะเรคคอร์ดเหรอน่าจะเพราะเมื่อกี้เจอแล้วใช่ไหมว่าเบ็ตตี้ทำเดโมไว้ฉะนั้นเรคคอร์ดอะไรวะโนไม่ใช่คอร์ดมันทำเดโมไว้เดโมต้องอยู่ในนี้หัวต้องอยู่ในเครื่องเล่นแผ่นเสียงแน่
โอ้โหยากไปอีกปะเนี่ยขอดูหน่อยนะคะอันนี้ปะ Let us see. มาดูซิในคัพบอร์ดในคัพบอร์ดในตู้มีอะไรแผ่นเสียงนะอะไรอะ What โน้ตเพลงเหรอแล้วอะไรวะเนี่ย1 2 4 8 16 32เลขยกกำลังเหรอโอ้ปวดหัวมากอะไรเนี่ย4 4 4 4This looks like solfège. This looks like solfège. Yep. This looks like solfège. คุณไม่ต้องแก้เนาะโอเค That doesn't work. I must have forgotten a step. น่าจะลืมอะไรไป That doesn't work. I must have forgotten. แล้วมันใช้ยังไงอะ That doesn't work. เอ้าคือไม่เคยใช้เครื่องเขียนอะไรวะเนี่ยนี่อะไรอะฮะ There is bound to be a clue somewhere. เดี๋ยว3 อันเป็นตัวนี้โอ้โหกูว่าอันนั้นแน่นอนในนี้แน่นอนอยากจะร้องไห้2 2 2ไหมมัวเนี่ยThere is bound to be a clue somewhere. What โอ้มันมาเป็นตัวอย่างนี้เดี๋ยวเนี่ยแหละมันอยู่ในนี้แหละนี่เปล่าเป็นรูปไฟหมดเลยใช่ไหมว่าสุดท้ายก็เป็นไฟตัวไฟไม่รู้เรียกไม่ถูกเอ้ยใจเย็นๆกดอันนี้ There is bound to be a ใช่แล้วแหละชัวร์ปะ3 เท่ากับ4พี่ตรงไหนวะเนี่ย There is bound to be a clue. ผิดเหรออันนี้คือ4อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้เท่ากับ2 1 ต้องเป็นขีดไฟขีดไฟThere is bound to be a clue. I know ขีดไฟนี่แหละค่ะก็ไฟมันเท่ากับเท่าไหร่อ่ะไฟมันเท่ากับ4อ่ะแล้วขีดมันเท่ากับ2อ่ะ2 1 ผิดตรงไหนหรือไฟมันเท่ากับ1วะเฮ้ยว่ะไฟมันเท่ากับ1หรือเปล่าวะ1 เป็น4ไฟ
There is bound to be a นับสมองประลองปัญญาเหลือเกินเกมนี้โอ้โหไม่ใช่ว่ะเอ้ยมันเดี๋ยวนะมันมีขึ้นมีลงด้วยเหรอไม่เห็นเดี๋ยวนะเฮ้ยมีขึ้นมีลงด้วยว่ะเดี๋ยวนะต้องมีขึ้นป่ะเอาไม่ใช่อีกจะร้องไห้เฮ้ย what the hell ทำไมไม่ใช่เลยวะเดี๋ยวนะพักสมองแป๊บนะคะปวดหัวหาตัวช่วยแป๊บขอใช้สมองแป๊บนะขอเงียบแป๊บนึงไฟไม่ใช่ต่ำไฟก็ไม่ใช่เดี๋ยวขอตัวช่วยเลยค่ะไม่ไหวจริงๆนะเท่ากับตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งเท่ากับอะไร3 ตัวนะมันก็น่าจะเป็นแถวนี้ปะเพราะว่าชุดนี้2 ตัวเป็นตัวนี้ชุดนี้2 ตัวเป็นตัวนี้ชุดนี้3 ตัวเป็นตัวนี้น่าคิดว่ะลองดิแต่ว่าต้องถูกแล้วแหละถูกเถอะเหนื่อย There is bound to be a clue somewhere. ฉะนั้นใช่ไหมอันนั้นต้องเป็น1 ก่อน1แล้วก็เป็น2 ตุ้มอย่างตุ้มจิ๋ว2 ตุ้ม I heard the sound of a mechanism being triggered. โอเคโหแม่งกว่าจะผ่านแต่ละอันนี้ก็น่าจะต้องใช้กันนี้ไม่ได้หรอ It looks like something goes in here. น่าจะมีอะไรใส่ตรงนี้ได้อันนี้แน่นอนอ่ะอันนี้พอจะรู้อยู่แล้วก็อันนี้ใส่ That doesn't work. กดก่อนปะ That doesn't work. I must have. เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ That doesn't work. I must have. แล้วไงวะ That doesn't work. อันนี้น่าจะสุดทางแล้วเนี่ยไม่น่าใช่แล้วทีนี้เอาละกูมึนหัวแล้วเนี่ยเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck รหัสอะไรอีก จะร้องไห้แล้วนะรหัสอะไรของแม่งวะเนี่ย4 เหรอ
รจะเล่นเกมนี้บอกนะว่าแบบควรจะนอนเยอะๆนะไอ้เลขอะไรของมันเป็น44ป่ะงงแม่งเลยโอ้โหไม่มีตัวอักษรอีกแล้วแม่งจะรู้ได้ยังไงวะเนี่ยแม่งยากไปปะวะเดาไปเนี่ยเดาไปเรื่อยๆแน่เลยอ่ะยากมากอ่ะเดาแม่งเลยแล้วกันต้องมีสักอันที่ใช่อ่ะจะไปรู้ได้ยังไงวะเนี่ยสักอัน I just have to put the record on the gramophone and start it. ฮะมันคือ78อ่ะมันคืออะไรวะแล้วมันมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยงงเด้อยากมากอ่ะไม่เปิดวะอ๋อนี่โอ้โหไม่ไหวแล้วงงโอ้โหมึงซับซ้อนมากเลยกว่ามึงจะได้เล่นแผ่นเนี่ยเครื่องนี้อย่าซื้อนะคะท่านผู้ชมคือนะซื้อเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะที่แบบเปิดฝาปุ๊บยกเข็มขึ้นน่ะแล้วก็แผ่นใส่แล้วก็เอาเข็มลงจบแค่นั้นเลยอย่าซื้อแบบนี้นะมีหัวมากอะไรของแม่งวะเนี่ยกดมั่วแล้วเฮ้ยยังคล่องใจทำไมเป็น78อ่ะนะมันต้องมีบอกนี้แหละเอาผลลัพธ์ตรงนี้มาบวกกันว่าวะเอาตกเลขอีก4558เอ้ย48 56 56 60 263 78กับ63ขาดอีกนะ78กับ63ขาดอีก15ขาด15 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วมึงเอามาจากไหนว่า78เนี่ยโอ้ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเราถูกแล้วเล่นได้เลยไหมไม่ใช่ไม่ได้จะกดตรงนี้ใช้ไงอ่ะนี่ไงเนี่ยพอกดก็ใช้ไม่เป็นอีกไม่ใช่เราไปกดตรงนั้นนะคะโอ้ยนี่วัยรุ่นหมุนมั่วหมดแล้วเนี่ยนี่ป่ะมันไม่ให้กดด้วยโอ้เราลงด้วยเหรอOh, Donald! We're in the middle of recording. Sorry, Betty, but it's not wise. The doctor said you should rest your voice. You're such a killjoy sometimes. หมอบอกให้คุณพักเสียงนะครับด
ดื้อนี่หว่า Betty was such a good singer. It's true. น่าจะเป็นนักร้องที่ดีนะ Did she have any problem with her throat? Yes, she had to be careful with her voice. Of course, she didn't follow the doctor's advice. If Don didn't insist, she... Well, it's too late for all that now. มันก็สายไปแล้วล่ะต้องถามเมแกนต่อนะโอ้โหแม่กูจะผ่านมาได้จะร้องไห้แล้วเนี่ย It looks like this woman is single, but she has feelings for someone. คือดูเป็นสาวโสดค่ะแต่แบบก็น่าจะต้องมีความรู้สึกกับใครบางคนสักอย่างไหมดูรูปใครอยู่อะดูรูปเบ็ตตี้กับโดนัลนะคะแอบชอบโดนัลปะเนี่ยในตามีน้ำตาShe is looking so intensely at this photo. But is it really a sister that she's studying in this manner? น่าสงสัยนั่งคุยสิ They made the perfect couple, am I correct? Yes, in a way. She was pretty and he... Well? He's a bright man, with a promising career ahead of him. He would have made Betty a good husband. He was always attentive and generous. Oh, a true gentleman. I hear a note of envy in your voice. You must have heard wrong. Donald appeared to be very much in love with your sister. Yes, he was mad about her. Mad, you say? Being madly in love can often be destructive, and Mr. Fraser was known for being jealous, I believe. No more than average. Men are always slightly possessive, especially when they are with a pretty woman. อันนี้กับเมแกนพูดนะเพราะโดนัลก็แบบมันก็ต้องหึงบ้างเป็นธรรมดาเพราะว่าไอนาเบตตี้ค่อนข้างแบบเป็นผู้หญิงที่สวยอ่ะ I am not your enemy, Mademoiselle Bernard. And you are not my friend either, Mr. Poirot, sir. Yes, but your lies are not helping Mr. Fraser, or you for that matter. I know that Fraser was jealous, but I wonder why you feel the need to protect him. Protect him? I hope you're not suggesting... That you are Fraser's accomplice? There is nothing to suggest that, at least not yet. It would appear that your sister's murder is the second in a series that we have to stop as quickly as possible. The first was in Andover, and the same as your sister, the murderer sent me a letter informing me that a crime would be committed in that town. Now can I count on your honesty? Yes, you have my confidence, Mr. Poirot. Don is a quiet and sensitive young man, slightly reserved too, and as is often the case with reserved people, when he flew into a temper, he completely lost control. He could be so violent. Betty was frightened. And when was this? The first time was about a year ago. But they rowed more recently. Donald found out that Betty had lied to him. She said she was going out with a girlfriend, but she went out for dinner with a married man. It was an awful scene. She told him that until they were married, she was free to go with whoever she pleased. Donald turned quite pale and started shaking and kept saying one day... Well? He'd commit murder. เริ่มเข้าเขาแล้วค่ะมีแกนพูดแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามันเคยมีเรื่องเกิดขึ้นประมาณว่าโดนัลเนี่ยจับได้ว่าเบตตี้เคยโกหกแล้วก็โกหกว่าไปกับเพื่อนผู้หญิงแต่ทีเนี้ยความจริงเบตตี้ไปกับผู้ชายที่แต่งงานแล้วประมาณนั้นแล้วโดนัลก็แบบด้วยความที่โมโหค่ะโกรธด้วยว่าแบบแฟนโกหกอะไรวันนี้คู่มั่นโกหกก็เลยเหมือนมีบันดาลโทสะนิดนึงแล้วก็แบบพูดออกมาคงแบบพูดด้วยความโมโหเขาแบบฉันจะฆ่าเธอประมาณนี้
โอ้รักแรงหึงแรงนะเนี่ยคำถามแรกนะคะประมาณว่าคิดว่าโดนัลด์เนี่ยจะฆ่าเบ็ตตี้ได้ไหมแต่คำถามที่สองเนี่ยคิดประมาณว่าคิดว่าโดนัลด์จะเป็นผู้ต้องหาไหมอันนี้Do you think that is what happened? No, Mr. Poirot, I don't believe that. You yourself said he may be a recidivist madman. Don loved Betty with all his heart. I can't imagine for one instant that he would hurt her. Very good, Mademoiselle Barnard. Thank you for your help. Fraser is at the Ginger Cat. The police haven't spoken to him, but they want to. Très bien, Hastings. Let's see him now. Au revoir, mademoiselle. My deepest condolences to your parents. Of course, Mr. Poirot. And don't be too hard on Don. He's more fragile than he looks. If you say so. แล้วก็อย่ารุนแรงกับโดนัลด์มากนะคะ Let us now try and get our brain cells to work. โอ้โหมาก What had Betty planned to do with her evening คือว่าเบ็ตตี้มีแผนอะไรกับช่วงเย็นประมาณนั้นว่ามีแผนจะทำอะไรแล้วโอ้โหแม่เลยคือมีซัมวันแน่นอนค่ะคนที่มาดื่มวิสกี้ที่ร้านเบตตี้โกหกโดนัลด์เกี่ยวกับประมาณว่ามีแผนที่จะทำนี่ก็ว่าเอาไม่ใช่ว่ะซีอิงไม่ใช่อีกโอ้ my god อีกดิวเกรดดิวไม่ใช่อีกอันนี้ไหมยังไม่ให้คุยเฮ้ยมันต้องมีสักอันเว้ยวิสกี้ไหนวะ go out a great deal ก็ใช่เบ็ตตี้ไลน์เบ็ตตี้มันก็ต้องไลน์มันถึงจะออกไปได้ใช่ไหมโอ้ shit อุ้ยโทษค่ะที่สะบัดที่ไม่ใช่อีกเหรอไม่น่าใช่ข้อนี้แน่นอนอันนี้ไม่ใช่เหรอวะอันนี้มันต้องใช่กันอันโอ้เดี๋ยวอันนั้นยังไม่ถึงนี้ไม่ผ่านเลยโอ้เบ็ตตี้ไลน์เบ็ตตี้โกหกโดนัลด์นะคะเพราะว่าไปเดทกับคนอื่นมันใช้ข้อไหนบ้างนะ seeing other men as well as Donald เจอคนที่ดีกว่าโดนัลด์เพราะโดนัลด์แบบค่อนข้างหึงแรงใช่ไหมแล้วก็เบ็ตตี้โกหกโดนัลด์แล้วก็มีแผนที่จะไปเจอใครตอนเย็นโอเคเหนื่อยนางน่าจะเป็นคนที่ดื่มวิสกี้ไม่ใช่อีกเหรอเรดดิวแล้วกันไม่ใช่อีก Victim has mark on the man looking before talking beat Let us now try and get our brain cells to work. คือมาว่าคงเอาโดนเอาไปฆ่าที่ชายหาดมาแล้วละมั้งโอ้เจ็บคอมากคิดว่าเมแกนเบอร์นาร์ดแอบซ่อนอะไรไว้อันนี้สงสัยนะคะขอบคุณครับ The victim was pretty เหยื่อค่อนข้างสวยซ่อนอะไรไว้โอเคคิดว่าจะพูด
อะไรก็เบอร์นาร์ดตลอดรู้สึกจะให้ความสนใจจังเลยนะจ๊ะมันต้องสื่อนิดเมแกนเบอร์นาร์ดนะครับโมทีฟคิดว่าเมแกนเบอร์นาร์ดมีอะไรนะโมทีฟอะเหมือนมีแรงจูงใจที่จะฆ่าน้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่ะ เดาผิดมีแกนเลิฟซิสเตอร์ไม่ใช่มีแกนผู้หญิงฉลาดไม่ใช่เหรอเบ็ตตี้เป็นนักร้องเสียงดีมึงจะไม่ให้กูให้อันไหนเลยเหรอหรือยังไงโอ้โหดมากเกมนี้ฆ่าฉันเถิดพี่ชายมันใกล้จะจบแชปเตอร์หรือยังวะเนี่ยใกล้จะผ่านชุดนี้หรือยังBetty was seeing other menในแกนต้องมีความอิจฉาเบ็ตตี้อยู่ลึกๆแน่เลยค่ะประมาณว่าฉันก็รักโดนัลด์นะแต่ทำไมเธอได้โดนัลด์ไปแล้วแต่ฉันไม่ได้รักษาเลยหัวอันนี้มโนนะมโนใจเย็นต่อไปก็ให้ไปถามโดนัลด์นะคะคนเหนื่อยได้รู้เพิ่มโดนัลด์นะคะเป็นตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแหละเขารู้สึกหึงหวงอิจฉาหึงหวงแล้วก็ให้นะมีอารมณ์ที่แบบค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเร็วมานั้นนะโดนัลด์โมทีฟคือมันครูมันยังหายไปไหมเราต้องไปคุยก่อนนะ Thank you mademoiselle ไปแล้วค่ะจมอยู่ตรงนี้นานมากโอ้ช่วยด้วย You've seen Fraser, Hastings. What is your feeling? He's a big chap. Fragile isn't exactly the word that springs to mind. I talked to his landlady before seeing him. She went to bed at 11. Fraser wasn't home yet. Bien. Megan Barnard said he is a reserved character but with a nasty temper. We will see if this is the case. เราต้องไปคุยกับว่าที่ผู้ต้องหาได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหม ว่าที่ผู้ต้องหานะก็คือผู้มั่นของเบตตี้นั่นเองมีอะไรให้กดอีกว่าตรงนี้นี่หว่าโอเคเข้าไปเลยโอ้เหนื่อยจังดูแรงไปหน่อยนี่ไงนั่งอยู่นี่แล้วเจอแล้ว How do you do, Mr. Fraser? เป็นไงบ้างครับ Mr. You Hercule Poirot. Mr. Hastings said you wanted to speak to me. Yes. I know that it may not be at the right time, but I would like to ask you a few questions. ผมรู้ก็ไม่ใช่เวลาที่ดีนะแต่ผมก็ถามคุณแล้วหน่อยแล้วกันขอแก้น้ำแข็งก่อนนะแป๊บนึงนี่ค่ะงานสังเกตท่าทางก่อน This man looks suspicious. ก็ดูน่าสงสัยดีนะขอบตาคล้ำเอ้าดูไหนกันนี่ดื่มหนักอ๋อไม่ใช่ดิไวท์ฮอสวิสกี้แบบเดียวกับ Leave me alone. อุ้ยจ้องนานก็ไม่ได้จ้องก็ได้วะมันให้จ้องเลยวะเนี่ยเชิญรีบเร็วDonald Fraser is in a terrible state, as if he hadn't slept all night. And he's drinking White Horse. แล้วก็ดื่มไวท์ฮอสด้วยเป็นวิสกี้แบบเดียวกับที่เจอใน Leave me alone. บินเก็บเงินนะคะทิ้งผมไว้คนเดียวซะไม่ได้โว้ย
Tell me that it's a mistake. That Betty isn't dead. Sadly, your lady friend has been murdered, Mr. Fraser. Oh, Betty, if only you'd listened. Betty, ถ้าคุณแค่ฟังผมDid you visit Betty yesterday afternoon? No, I haven't seen Betty for 2 days. I was at the office yesterday afternoon. Can you prove that? Of course. But why this question? Betty died yesterday evening, didn't she? Betty ตายเมื่อวานไม่ใช่เหรอ Yesterday, a guest came to the Ginger Cat alone and ordered a White Horse whiskey, and by the look of it, he also appeared to be fond of this brand. Yes, it's a good whiskey and not cheap. I only drink it on special occasions. Or tragic ones. I understand. Do you know what Betty's plans were yesterday evening? She said she was having dinner with her sister. เห็นว่าเธอมีแผนที่จะเจอกับพี่สาวประมาณนั้นนะเหมือนมีนัดกับพี่สาวอะค่ะจากที่บอกโดนัลนะทำไมถึงเชื่ออธิบายว่าเมื่อวานพี่สาวอยู่ที่ลอนดอนเอาชิบหายเลยงานเข้าถ้าอธิบายอย่างงั้นก็เหมือนเปิดเผยเลยว่าวะอันนี้ได้ไหม And you believed her? And why not, sir? She was my fiancée. That did not stop her from lying to you before. Betty was not a bad girl, but she did like to take advantage of her success with men. How dare you sully her memory? แต่เธอก็เหมือนประมาณว่าหาผู้ชายได้ดีประมาณเนี้ย Inform him that there is a killer to find. I am not interested in memories of her, Mr. Fraser. I am looking for a killer, and I need you to be my closest ally. That is, unless you have something to hide. Of course I don't. Très bien. So, what were we saying? Where were you yesterday evening? อยู่ที่ไหนตอนเย็นเมื่อวานล่ะ I looked everywhere for her, but in vain. When she said she was going to have dinner with her sister on a weekday, I thought it was strange. I tried not to think about it, but I was like a lion in a cage. I was convinced she was lying. So I went round all the restaurants in the town. When I didn't find her, I went to the next town. But nothing. I must have got home about midnight or 1 o'clock. Did anybody see you? I don't think so. I didn't talk to anybody. I was so furious. เขาบอกว่าเขาตามหาเบตตี้นะคะตั้งแต่ I knew I'd find you here, Poirot. I thought the victim's young man was here. Yes, he's all yours, Chief Inspector. Let us now try and get our brain cells to work. Did Donald have a motive for Betty's murder อะไรหรอมีแรงจูงใจไหมก็มีนะเพราะว่าโกหกไหมอ่ะไม่มีที่อยู่ยืนยันใช่ Donald very much in love ใช่สักอย่างโอ้ my god เอาใหม่ใจเย็นถ้ารักเบตตี้มาก่อนที่ยูสผิดโอ้ my god มันต้องมีสักอันนะคะมั่วแล้วโว้ยเฮ้ยเอาถูกเฉยอาจจะเขามีแรงจูงใจในการฆ่าเบตตี้นะเพราะว่ามีห่วงมานั้นก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างรุนแรงคือหึงรุนแรงมาเนี้ยแล้วก็เบตตี้เนี่ยเจอข้อเสนอจากชายอื่นที่ดีกว่านะคะ
ไม่มีที่อยู่ยืนยันโดนัลอาจจะอยู่ที่ชายหาดแล้วก็เป็นคนฆ่าเบ็ตตี้ก็ได้ฉะนั้นแล้วโดนัลมีแรงจูงใจฆาตกรรมอื่นๆด้วยไหมอ้าวThe two murders were murder and were ที่คอไม่ใช่ว่านี้หรอกนั่นไงโดนัลด์เมฮัสคิวเบ็ตตี้บัตไม่ได้ฆ่าอีกลายหนึ่งแน่นอนแล้วว่าจังใดต่อ Return to crime scene โอ้โหกลับไปอีกเหรอปวดหัวแล้วเนี่ยได้ดีเทลเพิ่มขึ้นมานะคะคือชอบดื่ม White Horse Whisky same as จอห์นโดของเรานั่นเองซึ่งไม่รู้เป็นใคร Fraser doesn't have an alibi and he's extremely jealous. You are very skilled at summing up. And yet you haven't asked Jap to arrest him. It is too soon. But I agree, without the letters announcing the crimes, Fraser would already be behind bars. Bon, I think we have enough elements. Let's reconstruct the events at the scene of the crime. I can't imagine how the murderer wasn't seen, though. Surely she must have struggled. Let us try and imagine the scene. เราจะมาจำลองสถานการณ์กันนะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะได้พักกันแล้วค่ะต้องมีกี่ศพวะเนี่ย3 ศพปะโอ้รีคอนสตรัคชั่นแล้วจ้ะได้มา The killer and the victim are walking on the beach. Miss Betty has a bag, a belt around her waist, and carries her shoes in her hand. Both of them walk slowly to hut number 5. ทั้งสองคนเดินมาหยุดอยู่ข้างหน้ามา5แอทแทกเลยเหรอน่าจะเชนอะไรวะไม่แน่ใจเชนก่อน Miss Betty enters the hut. Miss Betty เข้าไปที่กระท่อม No. It wasn't hut number 5.Let us think again, mon cher. เร็วจ้ะนางอยู่เลข6นางไม่อยู่เลข5โว้ย The killer and the victim are walking on the beach. Miss Betty has a bag, a belt around her waist, and carries her shoes in her hand. คือของทุกอย่างของเบตตี้ยังอยู่ครบ Both of them walk slowly to hut number 5. Number 5น่าจะ advance เดินต่อไปอีก Both of them walk slowly to hut number 6. เดินไปที่กระท่อมเลข6เบตตี้เชนแน่นอนMiss Betty enters the hut. She leaves without her belongings. Then she hides a coat. แล้วเก็บเสื้อเก็บรองเท้าด้วยอ่ะที่เดินบนหาดอย่างสบายแล้ว They keep walking. Then she removes her belt. เดินก่อนแล้วเธอก็ถอดเข็มขัดออก The murderer moves behind her and then attacks her by surprise. แล้วก็ไปข้างหลังแล้วก็จัดการ The body falls, lifeless, on the sand. ร่างได้ล้มลงบนผืนทราย Everything appears to match the crime scene, mon cher Hastings. That is exactly what happened. สถานที่เกิดเหตุแล้วนางถอดทำไมอ่ะที่สงสัยคือนางถอดเบลต์ตัวเองทำไมวะถอดเข็มขัดทำไมอ่ะอันนี้คืออยากรู้จริง Without the ABC, we might have suspected Mr. Asher and Mr. Fraser. But by signing his crimes, the murderer is making sure he's accused. In a way, it is very generous of him. Generous? The murderer seduced Betty in order to lure her to the beach and kill her. Indeed, the young woman was certainly careless, but not stupid enough to follow a stranger.
What are you planning to do, Poirot? Return to London, mon cher Hastings. ตามคนแปลกหน้าไปนะรีเทิร์นอีกแล้วเหรอรีเทิร์นไปไหนวะปวดหัวเลยไปไหนกันอีก Go back to London แปลว่าที่นี่จบแล้วแล้วไม่โดนคุมตัวหรอคู่มั่นหรือยังไงโกแบ็กก็โกแบ็กก็ได้เรื่องนี้ก็เหมือนมันจะไม่มีอะไรแล้วมั้งใช่ไหมมันให้โกแบ็กทูลอนดอนแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วว่ะก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคู่มั่นน่ะคือยังไม่ได้แบบปักใจเชื่อนะว่าแบบจะหลุดเลยอะค่ะเพราะว่าไม่มีพยานยืนยันที่อยู่อย่างชัดเจนอาราบายนะเราก็กลับลอนดอนก่อนแต่ว่ายังไม่คุมตัวนะตอนนี้นะคะเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานมาตัว Right, back to London. There is nothing more for us to do here. ไปกลับลอนดอน I'm กัน coming, Poirot. ทีนี้ไม่มีอะไรแล้ว According to the guide, the next train departs shortly. อ้าวทำไมอ่ะ Right, back to London. There is nothing more for us to do here. I'm coming, Poirot. According to the guide, the next train departs shortly. Right, back to London. There is nothing more for us to do here. อ๋อกดพูดไม่ได้เหรอต้องกดขึ้นรถเลยคือไม่ต้องรอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย Jap has decided to reveal details to the press. The alphabet murder is now famous. It is not a bad idea. The more people who know, the greater our chances of finding out something of interest. Poirot, I have a bad feeling. ขึ้นไหมในเมื่อแบบมันมีชื่อเสียงมากขึ้นแบบเนี้ยใครมาเอาจดหมายแยะ Poor Mr. Poirot, not so good at these little criminal matters as you thought yourself, are you? Rather past your prime, perhaps. Let us see if you can do any better this time. This time, it's an easy one. Churston on the 30th. Do try and do something about it. It's a bit dull having it all my own way, you know. 30 วันนี้นี่ Good hunting. Ever yours, ABC. มันจะฆ่าคนอีกแล้วเหรอวะ Good hunting. Did you hear that, Poirot? The murderer seems to be taking it all as a game, a challenge. He will strike on 30th in Churston. We must warn Scotland Yard. พูดถึงวันที่30นี่ใช่ว่ะมันอยู่ที่30เด้อ No time to lose. We must prepare our suitcases for เสียเว Churston. ลาไม่ได้แล้วนะ Mon Dieu, it is already 10 o'clock. I will call Scotland Yard โม immediately. งแล้วเนี่ยเราต้องรีบไปสกอตแลนด์ยาร์ดทันทีคือยังไงอ่ะคือต่อเหรอโอ้พักก่อนไหมอ่ะ ไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยจัง หมูคดีใหม่มาแล้วอ่ะพอก่อนนะคะ ก็ฉากต่อไปเขาให้ไปที่สกอตแลนด์ยาร์ดนะซึ่งเราจะขอพักไว้ก่อนอาจจะมาต่อพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นมะรืนนี้นะพอดีพรุ่งนี้มีธุระต้องไปจัดการนิดหน่อยนะก็คืออาจจะใช้เวลาน่าจะทั้งวันเลยอะค่ะคงจะไม่ค่อยมีเวลามาเล่นนะถ้ามาเล่นได้ก็น่าจะดึกๆเลยอะโอเคค่ะงั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะจ๊ะ